สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed Counterfeit หมายถึงการทำของปลอมให้เหมือนจริงคนที่ได้ดีด้วยเงินปลอมทำเงินปลอมโดยเจตนาจะโกงการพิมพ์ธนบัตรปลอมเป็นการทำผิดศีลห้าข้อที่2คือลักทรัพย์เจตนาจะโกงเงินคนอื่นและยังควบกับผิดศีลห้าข้อที่4คือการกล่าววาจาเท็จเพื่อให้ตนได้ทรัพย์จากคู่กรณีโทษของการทำธนบัตรปลอมทางกฎหมายถือเป็นความผิดทางอาญามีความผิดติดคุก10 ถึง 20 ปีและปรับเป็นเงิน200,000 ถึง 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสอส่วนคนที่นำธนบัตรปลอมไปใช้มีความผิดติดคุก1 ถึง 15 ปีปรับ200,000 ถึง 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับไม่คุ้มกับอิสรภาพที่เราสูญเสียไปเลยโทษที่จะได้รับในนรกที่ผลิตธนบัตรปลอมเริ่มจากการไปสู่มหานรกขุมที่4โดยนายนิรยบาลล้วงเอาธนบัตรเหล็กร้อนในท้องออกมาจากปากและจะมีธนบัตรปลอมที่เป็นเหล็กคมเป็นฝนใบมีดตกใส่เขาทุกทรมานอย่างแสนสาหัสจากนั้นก็ไปรับโทษยมโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเมื่อพ้นโทษมาเกิดเป็นคนยากจนมีหนี้สินล้นพ้นตัวเป็นมะเร็งต่างๆเช่นมะเร็งกระดูกมะเร็งในเลือดธนธนดับธนบัตรปลอมเป็นการทำผิดก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจคนในสังคมผู้ประกอบการและบุคคลทั่วไปที่ได้รับเงินปลอมโดยไม่รู้ตัวอีกทั้งยังทำลายระบบการชำระเงินด้วยชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลามากดูดีหุ่นดีรูปร่างดีเป็นคนที่สมาร์ทเป็นลูกครึ่งไทยจีนพ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนไทยเขามีพี่น้องหลายคนตัวเขาเรียนหนังสือน้อยทำงานในโรงพิมพ์ของพ่อเขาเองก็พอมีฐานะทางการเงินเนื่องจากรูปร่างหน้าตาดีอัธยาศัยดีจึงมีผู้หญิงมากมายมาติดพันเขาแต่ตัวเขาเองกลับมาหลงรักหญิงไทยคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงและอยู่ด้วยกันจนมีลูกสาว1 คนแต่ไม่นานก็ต้องเลิกลาจากกันเพราะตัวเขาเริ่มแสดงนิสัยเจ้าชู้ทำให้แม่ค้าขายข้าวแกงหอบลูกสาวหนีไปในไม่ช้าพ่อของชายคนนี้ก็จับให้ชายคนนี้ได้แต่งงานกับลูกสาวคนจีนซึ่งขยันทำมาหากินค้าขายเก่งต่อมา10 ปีเขามาตามหาลูกสาวที่เกิดกับแม่ค้าขายข้าวแกงพอเจอหน้ากันก็รู้ว่าลูกมีหน้าตาที่สวยเหมือนเขารูปร่างดีแต่เขาให้ที่อยู่ไว้ว่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อไปหาเขาที่บ้านได้แต่ไม่ได้ให้เงินลูกเลยมาเพื่ออยากเห็นหน้าเฉยๆเขาอยากรวยเร็วก็ตั้งโรงพิมพ์ทำการพิมพ์ธนบัตรปลอมได้เงินมามากมายพอสมควรสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับติดคุกยึดทรัพย์สมบัติไปตัวเขาเองเข้าออกคุกอยู่หลายรอบจนพอเริ่มแก่ลงอยู่ไม่ทราบสาเหตุตัวเขาเป็นบ้าจำอะไรไม่ได้เลยลูกสาวไปเยี่ยมที่บ้านมารู้ข่าวอีกทีพ่อของเธอตายแล้วส่วนตัวลูกสาวเองเริ่มเป็นสาวพ่อแม่ตายหมดเด็กสาวคนนี้ก็เลยต้องไปทำงานเลี้ยงตัวเองโดยเป็นเด็กรับใช้บ้านข้าราชการที่ต่างจังหวัดพออายุได้17 ปีได้แต่งงานมีครอบครัวกับข้าราชการคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นยังเป็นข้าราชการตำแหน่งเล็กๆและก็แยกตัวออกไปเพื่อรับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นย้ายไปเรื่อยๆหลายๆจังหวัดจนสุดท้ายไปหยุดอยู่ที่ภาคใต้เธอมีลูกสาว1 คนลูกชาย1 คนครอบครัวรักสามัคคีกันดีเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเริ่มสร้างฐานะได้มีบ้านมีรถและมีเงินที่มั่นคงเพราะโดยลูกสาวของเธอสอบเป็นข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมลูกชายสอบเป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขลูกชายเขาเองเป็นหมอและกำลังศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางเป็นอาจารย์หมอขณะที่เธอเองก็มีอายุ60 กว่าปีแล้ว
แต่อยู่ๆมาตัวเธอเองเริ่มมีอาการของโรคซึมเศร้าอย่างไม่มีสาเหตุเริ่มเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นกินและนอนอยู่ในห้องมืดขังตัวเองปิดไฟอยู่อย่างมืดไม่พูดไม่จาอะไรกับใครคิดฟุ้งซ่านกลางคืนนอนไม่หลับเดินไปเดินมาจนถึงเช้าจนลูกชายต้องพาตัวแม่ของเขาไปรักษาหาหมอจิตเวชเพื่อกินยาซึมเศร้าครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ไม่รู้สาเหตุอะไรที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้หมอก็พยายามเค้นหาความจริงพยายามสืบหาว่าสาเหตุอะไรเกิดขึ้นลูกชายเห็นว่าแม่ป่วยก็เลยสั่งอาหาร3 มื้อให้ส่งมาที่บ้านสำหรับทุกคนส่วนตัวหมอเองไปเรียนต่อเฉพาะทางที่ต่างจังหวัดหมอจิตเภทก็พยายามหาสาเหตุไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรทั้งที่ครอบครัวก็สมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรไม่มีเรื่องอะไรให้เดือดร้อนใจในภายหลังเธอค่อยๆเผยความในใจให้หมอที่รักษาเธอฟังว่าไม่รู้เธอเป็นอะไรเธอรักลูกชายที่เป็นหมอสุดชีวิตของเธอทุกลมหายใจเข้าออกของเธอก็คือลูกชายที่เป็นหมอเธอต้องการอยู่ติดกับตัวหมอตลอดเวลาไม่ต้องการอยู่ห่างไกลจากลูกพอลูกมาบ้านเธอจะมีความสุขมากที่สุดในชีวิตพอลูกก็พาเธอไปเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศไปกันทั้งครอบครัวเพราะลูกคิดว่าพาให้พ่อแม่เที่ยวตอนนี้ตอนที่พ่อแม่กำลังแข็งแรงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้จะได้มีความสุขดีกว่าที่จะมาพาไปเที่ยวตอนที่ป่วยติดเตียงทำอะไรไม่ได้ยิ่งตอนหลังเธอยิ่งพยายามสร้างเรื่องเพื่อหาเรื่องที่จะมาอยู่กับหมอบ่อยๆโดยอ้างสารพัดธุระที่จะต้องมาโดยให้ลูกตีตั๋วเครื่องบินมาหาหมอก็ตามใจแม่ตีตั๋วจองตั๋วให้มาพอเธอมาเธอก็ต้องอยู่คนเดียวในห้องเพราะหมอต้องไปทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าถึง23 นาฬิกาหมอต้องวิ่งลอกกลางวันเรียนไปด้วยแล้วก็พอเลิกเรียนก็วิ่งไปทำงานหลายโรงพยาบาลการที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าหมอต้องการเก็บเงินเพื่อเปิดคลินิกแพทย์เฉพาะทางเมื่อยามที่หมอเกษียณจะได้มีงานทำของตัวเองนี่ขนาดตัวหมอยังไม่คิดมีครอบครัวเลยและถ้าอีกหน่อยหมอมีครอบครัวแยกไปเธอคงเป็นบ้าตายแน่เพราะเธอมีความคิดที่ผิดเพี้ยนไปเธอทำตัวเหมือนเป็นเมียหมอไม่ใช่แม่หมอเธอรักลูกสุดชีวิตจิตใจเธอไม่สนใจสามีตัวเองไม่สนใจลูกสาวคนโตเลยเธอสนใจแต่หมอคนเดียวเป็นความผิดปกติทางสมองของเธอที่มีความคิดผิดเพี้ยนไปทุกครั้งที่เธอมาหาลูกชายเธอก็ต้องมาอยู่คนเดียวในห้องเช่นกันพ่อหมอไม่อยู่ไปทำงานแต่เช้ากลับดึกกลับมาก็นอนอย่างเดียวแค่เปลี่ยนที่นอนเธอบอกเธอก็มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ลูกเธอแต่ลูกชายไม่รู้ว่าแม่คิดผิดเพี้ยนไปลองมาวิเคราะห์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เธอกลายเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนคนใกล้บ้าข้อที่1หรือว่าเธอจะเป็นบ้าเหมือนอย่างที่พ่อเธอเป็นบ้าตายเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่ทำไมลูกคนอื่นไม่เป็น2หรือว่าเพราะอดีตชาติเธอและพ่อของเธอทำกรรมร่วมกันมาทำให้ชาตินี้เธอจึงเป็นโรคซึมเศร้าพ่อของเธอพิมพ์ธนบัตรปลอมจำหน่ายแต่ตัวเธอไม่ได้ทำอะไรทำไมเธอจึงต้องคล้ายคนบ้าเข้าไปทุกที3ปกติคนที่จะเป็นบ้าเสียสติต้องมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่สะเทือนใจอย่างรุนแรงจนฝังใจไม่ลืมแต่เธอไม่ได้มีเรื่องอะไรที่สะเทือนใจเพียงแต่เธอรักลูกชายที่มากเกินไปจนไปยึดติดในตัวลูกชายของเธอโดยลองวิเคราะห์ดูว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดเรื่องราวเช่นนี้กับเธอทั้งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ